ถ้าสู้ยังไม่ถอยขอบคุณนะฮะเยาวชนบ้านตะเพียงขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ใหญ่เย็นและแดกนะฮะท่านผู้ใหญ่คณะวัดใช่ไหมผู้ใหญ่อาริตานะครับท่านชื่อขออภัยผู้ใหญ่อะไรดีคนหนึ่งผู้ใหญ่สารไอ้เขียนตัวหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยอ่านยากมาพี่น้องมาขอร้องเพลงหน่อยมองแค่มองแค่ขอต้องเลิศหน่อย